ฝนตกหนักเปิดรายชื่อจังหวัดเสี่ยงสวัสดีค่ะวันพุธที่12ตุลาคม2565ขอพาทุกท่านมาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะช่วงนี้บริเวณประเทศไทยของเราค่อนข้างมีสภาพอากาศที่แปรปรวนเนื่องจากเป็นช่วงปลายของฤดูฝนและเข้าสู่ต้นของฤดูหนาวอีกทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาได้พบว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณประเทศไทยซึ่งจะส่งผลต่อบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างและหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะก่อนอื่นขอพาทุกท่านมาติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงฉบับที่1ลงวันที่12ตุลาคม2565หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณหัวเกาะฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางในคืนนี้คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 13-14 ตุลาคม 2565 ส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 14-15 ตุลาคม 2565 บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคาม101ยโสธรอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเอาไว้ด้วยพร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อไปในส่วนของลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่แผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนน้อยและทำให้อุณหภูมิลดลงโดยมีอากาศเย็นและหนาวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ 16-18 ตุลาคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจะปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งเมื่อมองจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นตั้งแต่ในวันที่ 16 ตุลาคมเนื่องจากอิทธิพลของลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาเติมเต็มอย่างต่อเนื่องอีกทั้งมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอลและเคลื่อนตัวเข้ามาสู่บริเวณทะเลอันดามันประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ยังพัดให้หย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคใต้ตอนกลางทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากจากการหมุนวนซึ่งเปรียบได้เหมือนกับพายุลูกเล็กๆส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องจนถึงสิ้นสุดของโมเดลคือในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 โดยฝนที่ตกต่อเนื่องหลายวันเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสต้องเฝ้าจับตาและเตรียมตัวเฝ้าระวังเนื่องจากสถานการณ์ที่มีฝนตกต่อเนื่องเช่นนี้อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้แต่จากโมเดลยังคงมีระยะเวลาอีกยาวไกลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูเพื่อเป็นแนวทางและเตรียมตัวเฝ้าระวังพร้อมทั้งจับตากับแนวโน้มสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบล่วงหน้าอย่างทันท่วงทีค่ะพร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย